งานศิลปะนวดเบาเป็นงานคอลาจ ๆ กลายเป็นอาร์ตใส่บีทรูทเพิ่มรสชาติเวลาทาน เราก็เอาทุกอย่างอยู่ในนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเก็บพยายามให้เหลือมุมซ้ายขวานิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกทีตอนเราหั่น ดอกไม้ที่เห็นเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ทานได้ แล้วใส่ด้วยน้ำยำรสแซ่บที่มีบีทรูทเพิ่มความเปรี้ยวหอมกินเคียงกับกุ้ง มันจะเพิ่มความสีสันและความแปลกใหม่ มันครีเอทีฟคล้ายๆปอเปี๊ยะสดของเวียดนาม ถ้าดีมากคือหน้าตาเนี่ยว้าวแล้วแหละแบบ ค่ะ รสชาติว้าวกว่ามาค่ะพี่ก้อย เราจะทำเมนูปอเปี๊ยะสดกับกุ้งนะคะ ทานกับบีทรูทดอง เราก็ใช้น้ำส้มสายชูกับน้ำตาลเราบีทรูทไปต้มก่อนนะคะ ให้สุก แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาดอง เบื้องต้นเนี่ยเราต้องลวกกุ้งนะคะ ใช่ เราใช้กุ้งขาวนะคะ ตัวไซส์ใหญ่หน่อยเพราะเราลวกเสร็จเราก็ใส่น้ำเย็น มันจะมีเทคนิคในการลวกกุ้ง ไม่ให้เขางออยู่2ชนิด คือเราบั้งเห็นไหมคะเขาก็จะเหยียดตรง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเสียบไม้เราก็ใส่กุ้งเข้าไปลวก วิธีดูกุ้งจะสุกไหมเราไม่ต้องลวกให้เขาจนสุกจนเกินไปนะคะ มันจะได้แบบนุ่มๆเชฟจะหั่นบีทรูทนะคะเราก็จะหั่นบีทรูทรอไว้เป็นไส้เคียงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมห่อปอเปี๊ยะเลยนะคะ เราปอกเนื้อกุ้งกันก่อนเลยนะคะ ช่วยค่ะเชฟ โอเคพอเราปอกเสร็จเราก็ผ่าหลัง เอาสิ่งไม่พึงประสงค์ออกวิธีทำปอเปี๊ยะดอกไม้เนี่ยอันดับแรกคือแช่แป้งด้วยน้ำนะคะให้ความชุ่มชื้นของเขาเพราะแผ่นพวกนี้ทำมาจากข้าวแล้วเขาเอาไปตากแห้งถูกไหมคะเราต้องให้ความชุ่มชื้นของเขาแล้วก็นวดเบาๆเสร็จแล้วเราก็จะเอาดอกไม้ที่พี่ก้อยเด็ดไว้มาเรียงโรยเด็ดขึ้นไปเรียบมาเลยค่ะอยากได้สีอะไรใส่มาสีเหลืองสีแดงสีเขียวสวยงา สี ม ม่วงค่ะ โอเคพอเราจัดดอกไม้ได้เต็มพื้นที่ ค่ะ แล้วหลังจากนี้เราเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบกัน เพราะว่าเราไม่สามารถห่อด้วยลักษณะแบบนี้ถูกไหมคะ ค่ะ นี่คือเทคนิคประกบงานศิลปะนวดเบา เป็นงานคอลาจ ๆกลายเป็นอาร์ตเสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็เอาผักรองกุ้งพี่ก้อยอยากใส่กุ้งกี่ตัว ครึ่งตัวพอค่ะเชฟ โอ้ไม่ได้2 ตัวเลยค่ะใส่เป็นเต็ม 2 ตัว เพราะว่าเราจะให้ทานคนละคำเท่านั้น ใส่บีทรูทเพิ่มรสชาติเวลาทาน ตัวเนี้ยตัวชูรสเลยค่ะ เพราะมันมีรสชาติอยู่แล้ว ทานกับแค่ผักสลัดอย่างเดียว ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพิ่มผักชีด้วย จะได้มีความหอม เราก็เอาทุกอย่างอยู่ในนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเก็บพยายามให้เหลือมุมซ้ายขวานิดนึงนะคะแล้วก็จะเหมือนเดิมนะคะ ถูกต้องค่ะ รากผักชี รากผักชี ลงนะคะ ค่ะ รากผักชี กระเทียมค่ะ
อัตราส่วนเท่ากัน อย่าลืมเราจะมีเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็จะตัดรสด้วยอันนี้หน่อยหนึงเชฟใส่ความเปรี้ยวแล้วนะคะ ค่ะ 3 2 1 มะนาว 3 น้ำปลา 2 น้ำเชื่อม รสจัดจ้านมากเราเอาแค่รสชาติเอาความเผ็ดของรากพริกกับกระเทียมแล้วเชฟจะเอาน้ำบีทรูทใส่เพิ่มเข้าไป ในนี้สวยงามในน้ำ สวย ย อะ ำวิธีหั่นเนี่ยเราจะหั่นเหมือนซูชิหั่นครึ่งก่อนครึ่งนะ แล้วก็ครึ่งแล้วก็ครึ่งสำหรับพี่ก้อยเป็นคำเล็ก แล้วเราก็ราดด้วย เตรียมช้อนแล้วนะคะ น้ำย พี่ก้อยชิมแล้วพี่ก้อยรู้สึกว่ามันเปิดประสบการณ์นะคะ จากคนที่ไม่ค่อยชอบทานผักแล้วมาทานดอกไม้เนี่ยเฮ้ยมันทำให้เราแบบว่า เราจะหันกลับมาทานผักและดอกไม้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ำ